สวัสดีครับทริปนี้เราก็จะไปกันที่แก่งกระจานครับคือเราไปหัวหินกันบ่อยมากซึ่งก็ข้ามแก่งกระจานไปตลอดผ่านมานับ10 ปีตั้งแต่ไปหัวหินครั้งแรกจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปนอนพักที่แก่งกระจานเลยแต่ตัวเขื่อนแก่งกระจานเองนี่เราเคยนั่งรถเข้าไปเมื่อนานมาแล้วครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยทริปนี้เราจะเจาะจงไปที่แก่งกระจานโดยเฉพาะครับเอาจริงๆก็ยังแอบอยากจะไปหัวหินอยู่ดีเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบทะเลมากกว่าภูเขาและน้ำตกอยู่แล้วเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่นี่มากนักนะครับรู้แค่ว่ามันคุ้นหูคนไทยคนอื่นนะที่ไม่ใช่ผมน่าจะไปกันเยอะมันเป็นอุทยานแห่งชาติก็คงมีจุดตั้งเต็นท์มีจุดชมทะเลหมอกด้วยความที่มันใกล้กรุงเทพด้วยส่วนโดยรอบที่เที่ยวก็น่าจะเป็นลำน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนแก่งกระจานไหลลงแม่น้ำเพชรบุรีเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับว่าแถวๆนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างจากกรุงเทพไปแก่งกระจานถ้าขับรถตรงไปที่โรงแรมโดยที่รถไม่ติดแล้วก็ไม่แวะพักเลยก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆครับเราอยู่กันที่ครัวผู้ใหญ่จอยนะครับที่คลองโคนสมุทรสงครามทางตลอดแต่ว่าไม่เคยเลี้ยวเข้ามาเลยนี่เป็นครั้งแรกนะเริ่มชิมเมนูแนะนำก่อนเลยหอยเชลล์ย่างเนยก็ได้แล้วก็หอยแครงรวมอันนี้รวมไม่อย่างถูกต้องมีถามก่อนนะครับว่าจะเอาประมาณไหนเราขอแบบสุดแบบปานกลางก็ได้มันเปรี้ยวนำไปหน่อยเราแวะเลี้ยวรถออกนอกเส้นทางหลักเพื่อไปทานข้าวที่คลองโคลนมารวมๆแล้วก็เสียเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะแต่เราไม่มั่นใจว่าในแก่งกระจานน่ะมันมีร้านอาหารแบบไหนเพื่อความชัวร์เราแวะดีกว่าจริงระหว่างทางมีจุดแวะทานอาหารเยอะมากเราเลือกที่นั่นเพราะว่าไม่เคยไปมาก่อนด้านหน้าที่เห็นถ้าใครขับรถลงใต้บ่อยๆจะพอจำได้ว่ามันคือเขาย้อยโดยที่ไม่ต้องอ่านป้ายเลยเพราะว่ามันน่าจะเป็นเขาหินปูนแท่งแรกๆนะครับที่เห็นริมถนนเพชรเกษมตัวเขาเองก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็คือวัดถ้ำเขาย้อยเรารู้ถึงการมีอยู่แต่ว่าไม่เคยเลี้ยวเข้าไปสักทีครับตลอด10 ปีที่ผ่านมาระหว่างทางไปแก่งกระจานนี่มันดูแห้งแล้งมากๆนะครับทั้งนี่แค่ต้นหน้าร้อนเองมันฝนมันทิ้งช่วงมาหลายเดือนแล้วแอบรู้สึกคิดผิดยังไงก็ไม่รู้นะครับที่เลือกมาช่วงนี้ด้านหน้านี่เห็นมีเข้าค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารปีสุดท้ายด้วยผมเองก็จบหลักสูตรนี้มานะครับซึ่งมีคนบอกว่าเรียนเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารฟังดูรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะไม่อยากเกณฑ์ทหารแต่มาฝึกวิชาทหารแต่การมาฝึกเนี่ยมันก็คือการฝึกทางยุทธวิธีในการใช้อาวุธอยู่แล้วซึ่งหากจบหลักสูตรก็ควรได้รับการปลดประจำการเด็กที่เรียนจบมาก็พร้อมในการฝึกทบทวนไม่ต่างจากทหารเกณฑ์ทั่วไปต่างกันตรงที่มันเป็นการฝึกล่วงหน้าเพราะอนาคตตอนเรียนจบแล้วเราอาจต้องการเอาเวลาไปทำอย่างวิธีนี้ก็เป็นวิธีรับผิดชอบที่ดีเพื่อชาติแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยแต่ว่าตอนนี้อากาศด้านนอกมันร้อนมากเลยเฉียด40 องศาโชคร้ายครับได้เข้าค่ายในช่วงเวลาแบบนี้ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักของเราแล้วนะครับชื่อ The Tree Riverside ที่จอดรถเกือบเต็มนะครับแต่ว่ามี2ที่จอดรถอันนี้ก็ตรงนี้ส่วนนี้เต็มตอนนี้ก็กำลังจะเช็คอินนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องกันก็เดินมาสำรวจก่อนระหว่างรอเช็คอินนะครับห้องเราเลือกเป็นแบบเต็นท์นะครับด้านหน้าเป็นแบบเต็นท์แต่ว่าไม่ได้เต็นท์แบบนั้นนะครับมันเป็นห้องแหละครับห้องปกติแต่ว่าทำในรูปแบบเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรนะแกลมเปอร์มาอยู่ริมน้ำนะครับเขาก็ทำคลองไหลเข้ามาน้ำใสเลยตอนนี้ก็ถึงห้องพักแล้วนะครับอันนี้คือห้องเรานะครับมันก็จะเป็นเต็นท์อย่างนี้คือเราพักที่พักแบบนี้นะครับที่เป็นเต็นท์ครั้งแรกเลยในชีวิตเราเคยเห็นมีที่เขาใหญ่นะครับก็คิดว่าจะไปพักแต่ว่าที่นี่มีก็เลยลองที่นี่ก่อนเลยทางเข้าออกก็จะเป็นแบบนี้เป็นประตูซิปไปนะครับไม่รู้จะล็อกยังไงงงอยู่เหมือนกันพ
ราะว่ามันใช้มีดตัดไปก็ได้นะครับถ้าเขาอยากจะแงะจริงๆเข้าไปดูข้างในกันนะอันนี้เป็นโซฟาก่อนครับแล้วก็เตียงคู่นะครับแล้วก็มีทีวีอยู่ด้านหน้ามีแอร์ครับปกติเลยเหมือนห้องปกติแหละครับแต่ว่าทำในรูปแบบเต็นท์อันนี้ก็เป็นผนังจริงๆนะครับห้องน้ำก็เป็นผนังจริงๆเหมือนกันเครื่องทำน้ำอุ่นครับแล้วก็อ่างล้างหน้าโถชักโครกอยู่ฝั่งนี้ครับก็แยกเป็นส่วนๆดีเลยอันนี้ไม้จริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะออกไปดูวิวด้านนอกกันนะครับก่อนที่มันจะมืดเราพยายามรีบขับรถมาเร็วที่สุดแล้วครับมันก็6 โมงแล้วจะบอกว่าเราพลาดมากที่เลือกห้องแบบนี้ด้วยความที่เป็นคนไม่ได้ชอบนอนเต็นท์แต่ว่าก็อยากได้ห้องธรรมดานะครับที่มีธีมแบบเต็นท์เพื่อความแปลกใหม่ซึ่งข้อเสียมันก็คือวัสดุที่ใช้ในการทำผนังห้องแบบนี้มันก็คือผ้าหนาๆซึ่งก็เป็นเต็นท์ดีๆนี่แหละพวกนี้มันจะไม่สามารถกันเสียงรบกวนจากภายนอกที่ลอดผ่านเข้ามาได้แล้วที่แย่กว่าก็คือมันดักเสียงจากภายนอกทำให้ได้ยินเสียงในเต็นท์ชัดกว่าด้านนอกอีกคนที่ชอบความเงียบเวลานอนแบบผมก็จะรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับอันนี้โทษใครไม่ได้เลยนะครับนอกจากตัวเองที่ไม่ได้เฉลียวใจก่อนที่พักที่นี่ก็มีหลายแบบนะครับราคาลดหลั่นกันไปของผมไม่ได้เป็นห้องที่แพงที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็นห้องที่ถูกสุดด้วยคือเหลือ 3,000 กว่าในช่วงวันหยุดวันธรรมดาก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับห้องที่ถูกที่สุดก็เป็นแบบเก่าอยู่ถัดไปด้านหลังมองไม่เห็นวิวซึ่งผมมั่นใจว่าห้องแบบนั้นน่าจะนอนสบายกว่าแบบเต็นท์ที่ผมเลือกอีกเต็นท์มันก็มีให้เลือก2แบบนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์ไม่ได้เขียนแยกกันเอาจริงๆมันเลือกไม่ได้ครับแต่ว่ามี2แบบที่หันไปติดสนามหญ้าริมลำธารหนองแก่งกระจานกับแบบที่หันไปหาคลองเล็กๆที่รีสอร์ทขุดเข้ามาห้องแบบที่อยู่ริมคลองที่รีสอร์ทขุดเข้ามาเองนะครับมันก็จะมีเตียงตะข่ายด้านหน้าด้วยซึ่งห้องเราไม่มีห้องเราได้เปรียบกว่าตรงที่มันหันไปหาลำธารโดยตรงนะครับแต่ว่าห้องเราก็มีข้อเสียนะข้อเสียที่น่าหงุดหงิดมากที่สุดก็คือโรงแรมนี้มันจะมีบาร์แล้วก็ร้านอาหารริมลำธารแล้วก็จะเปิดเพลงด้วยซึ่งก่อนมาเราคาดหวังไปเองว่าจะมานอนเงียบๆฟังธรรมชาติซึ่งมันไม่ใช่นะครับมาที่เนี่ยตอนเย็นๆเปิดเพลงเสียงดังมากเลยแม้จะเบาลงตอนค่ำแต่ก็ยังเสียงดังเฉพาะด้านในเต็นท์จะได้ยินเสียงดังมากกว่าด้านนอกที่บ่นมาเยอะเนี่ยรีสอร์ทไม่ได้แย่นะครับอย่างน้อยมันก็ยังมีฟาซิลิตี้นะครับให้ลูกค้าได้อยู่ด้านในรีสอร์ทคอนเซ็ปต์มันดีนะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาทางเทคนิคซึ่งถ้าไม่รู้มาก่อนแบบผมนี่ก็จะซวยไปครับที่เลือกห้องแบบที่ผมเลือกไปตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมอยู่บนชิงช้าถ้าไม่เปิดเพลงมันจะได้ยินเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเสียงธรรมชาตินะแต่น่าเสียดายที่มันเปิดเราวันนี้อากาศค่อนข้างไม่ได้ร้อนแบบหน้าร้อนนะครับแต่ว่ามันอบอ้าวถ้าอากาศเย็นอีกสักนิดจะดีมากเลยแต่ว่าแก่งกระจานเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ที่สูงเหมือนเขาใหญ่อะไรพวกนี้มันอยู่ตีนเขาอันนี้มันน่าจะสูงจากพื้นราบธรรมดาไม่มากมันก็เลยไม่ได้เย็นความรู้สึกแรกที่เข้ามาเลยคือรู้สึกว่ามันเหมือนนครนายกอะ อย่างนี้เลยตอนนี้เหมือนรีสอร์ทเขาปิดเพลงนะครับตอนนี้คือเสียงอย่างที่คิดไว้ว่าที่นี่มันควรจะเป็นนะครับคือดีเลยอะหวังว่าจะไม่กลับมาเปิดอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ในกล้องอะไมค์มันคงไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมลองปิดเสียงไมค์จะเสียงรบกวนดูนะครับเป็นไงครับตอนนี้คือเสียงที่แท้จริงของที่นี่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่ามียุงนะครับในฐานะที่โรงแรมไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังน่ารำคาญก็จะมาสั่งอะไรทานซะหน่อยมีร้านอาหารครับบรรยากาศดีเลย
แล้วก็มีจอหนังครับสั่งอะไรดีเดี๋ยวดูเมนูครับจะบอกว่าซื้อโปรเจคเตอร์จีนแดงมานะซึ่งเสียงมันดังมากเราไม่รู้ไงว่าโปรเจคเตอร์จริงๆเสียงมันประมาณไหนจะบอกว่าเสียงมันพอๆกันเลย กับโปรเจคเตอร์จีนที่เราซื้อมาซึ่งถ้าเอาเปิดกลางแจ้งอย่างนี้มันก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้ามาจะมาเปิดแบบในห้องปิดเราจะได้ยินเสียงโปรเจคเตอร์ดังมากบรรยากาศดีเลยอ่ะยกเว้นว่ามันร้อนมาแล้วครับตอนนี้ผมกลับมาที่ห้องแล้วนะครับเตียงเพิ่งนอนลงมาครั้งแรกนะครับคือนุ่มนะครับไม่ได้คาดหวังมันจะนุ่มนะครับแต่มันนุ่มเฉยเลยที่นี่มีรูมเซอร์วิสครับวันนี้ตรงกับวันมาคาบอูชาซึ่งเขาไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่บาร์นะครับที่ร้านอาหารไม่ขายแต่ว่าเราสามารถสั่งเป็นรูมเซอร์วิสมาได้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับแต่ว่าร้านอาหารแล้วก็ที่เปิดโรงหนังนะครับยังเสียงดังอยู่เลยโอ้โคตรน่ารำคาญเลยอะปัญหาคือข้างนอกอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงดังเท่ากับในเต็นท์นะครับแต่มันน่ารำคาญมากเราไม่คิดว่าจะได้ห้องแบบนี้ห้องนี้น่าจะแย่สุดนะครับเป็นไปได้พยายามเลือกห้องแคตตากรีอื่นนะครับเพื่อความชัวร์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ห้องที่อยู่ด้านหลังถัดจากเนี้ยมันจะได้ยินเสียงแบบนี้หรือเปล่าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับกำลังไปทานอาหารเช้าเดี๋ยวเราไปดูที่ริมน้ำกันก่อนนะครับเหมือนน้ำมันจะน้อยกว่าตอนเย็นที่เรามานะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรมันตื้นมากเลยหรือว่าเขื่อนเขาจะเปิดน้ำมาน้อยหรือว่าน้ำทะเลไม่หนุนไม่รู้เหมือนกันนี่แหละครับเมื่อวานตอนเย็นคือน้ำมันจะมาถึงนี่เลยบรรยากาศพอใช้ได้เลยครับตอนนี้ไม่แย่เหมือนเมื่อเย็นนะมันร้อนนะครับตอนนี้ตอนเช้าอากาศดีอยู่นี่คืออาหารเช้าของเรานะครับอาหารเช้าค่อนข้างแย่นะครับมีให้เลือกน้อยมากเราได้ไก่ผัดแกงไก่ผัดหน่อไม้แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้นะครับตอนแรกนึกว่าแคบหมูปลาเปรี้ยวหวานหรือว่าปลา3 รสเนี่ยแห้งมากแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมอีกอย่างหนึ่งก็ผัดไทยแล้วตอนที่ผมมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:05 น.ครับของหมดแล้วข้าวผัดใช้ได้นะไก่หน่อไม้ก็โอเคครับแต่ว่ามันหมดแล้วพูดนานมากติดลิขสิทธิ์ครับผมเปิดเพลงอยู่